Bluetooth. Bluetooth connected.เมื่อกี้จะให้ดูแล้วอาจจะดูลกไปแล้วดูยากครับเดี๋ยวดูบอร์ดต่อข้างนอกเลยครับตัวนี้บอร์ดก็จะมีตัวนี้เป็นไฟลบครับจากแบตเตอรี่ไฟบวกตัวนี้เป็นขาบวกต่อลำโพงครับแล้วก็มีขาลบต่อลำโพงฝั่งนี้เป็นขาบวกต่อลำโพงฝั่งลบต่อลำโพงครับขวาซ้ายครับก็จะมีต่อบลูทูธก็จะมีตัวนี้เป็นตัวตัดสัญญาณรบกวนครับซึ่งขาแรกจะเป็นไฟลบ12โวลต์ต่อมาจากบอร์ดไฟลบ12โวลต์ก็ไฟบวก12โวลต์มาขาที่2ครับของเบอร์1205แล้วก็ขาที่3จะเป็นไฟลบครับขาที่4จะเป็นไฟบวก5โวลต์ครับต่อเข้าบลูทูธนะก็จะมีอันนี้เป็นสัญญาณเสียงครับนี่เป็นกาวเป็นซ้ายนี่เป็นขวาสัญญาณซ้ายขวาก็มาต่อเข้ากับแจ็คสัญญาณเข้าบอร์ดครับจะมีกาวซ้ายขวาก็จะผมก็จะทดสอบให้ดูครับผมก็จะต่อไฟทดสอบระบบให้ดูครับต่อไฟเข้าแอร์บอร์ดครับ Enter to Bluetooth. Bluetooth connected. ก็ต่อสัญญาณบลูทูธกับมือถือครับ
ถือว่าเป็นแอมที่เสียงดีใช้ได้นะครับก็ประมาณนี้นะครับถ้าสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมก็แท็กมาขอความได้ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับครับผมครับ